นักจิตวิทยาเขาไม่ใช่ MBTI กันครับแล้วก็ใช้อะไรกันคำตอบคือ Big Five Personality Traits Big Five คือโมเดลที่ใช้เข้าใจบุคลิกภาพมนุษย์แบบต่อเนื่องครับไม่ใช่การแบ่งประเภทแบบ MBTI นะหมายความว่าทุกคนเนี่ยมีครบทั้ง5ปัจจัยแต่จะมีมากหรือน้อยเนี่ยต่างกันไปในแต่ละคนนั่นเองทั้ง5ปัจจัยครับเรียกเป็นคำว่า Ocean O คือ Openness เป็นพวกเปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆครับอยากรู้อยากเห็น C คือ Conscientiousness มีระเบียบมีเป้าหมายชอบวางแผน E คือ Extroversion ชอบเข้าสังคมรู้สึกเติมพลังเมื่ออยู่กับคนครับ A คือ Agreeableness เป็นมิตรเห็นอกเห็นใจผู้อื่น N คือ Neuroticism อ่อนไหวง่ายเครียดหรือว่ากังวลบ่อยครับโดยโมเดลมันเริ่มจากนักจิตวิทยาที่ชื่อว่า Allport กับ Alpert ในปี 1936 ครับที่รวบรวมคำบรรยายบุคลิกภาพกว่า 4,500 คำในภาษาอังกฤษและต่อมาในปี 1961 ครับ ทูเปสกับคริสตัลเนี่ยเอาคำเหล่านี้มาวิเคราะห์ด้วยสถิติและพบว่ามันจัดกลุ่มได้ทั้งหมด5แกนหลักจึงกลายเป็น Big Five นั่นเองต่อมาในยุค 1970 ถึง 1980 นักวิจัยอย่างโกเบิร์กแมคเครย์และคอสตาทำให้โมเดลนี้เป็นที่ยอมรับในวงการวิชาการทั่วโลกโดยเฉพาะแมคเครย์กับคอสตาที่สร้างแบบทดสอบที่ชื่อ NeoPIR ใช้วัด Big Five ได้แม่นยำและใช้งานจริงในคลินิกจนถึงทุกวันนี้ซึ่งงานวิจัยในหลายประเทศก็ยืนยันว่าโครงสร้างเนี้ยใช้ได้กับคนหลากหลายวัฒนธรรมทั่วโลกเลยนะสาเหตุที่ Big Five เป็นโมเดลที่รับการนิยมในวงการจิตวิทยาครับเพราะมันมีทั้งความแม่นยำและการวัดซ้ำที่ได้ผลใกล้เคียงสูงมากและมันยังทำนายได้หลายอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นความสุขความสัมพันธ์แนวโน้มอาชีพหรือว่าโอกาสเป็นโรคซึมเศร้าซึ่งในทางปฏิบัติเนี่ยถูกใช้งานจริงเยอะมากนะครับ HR ก็ใช้ในการคัดเลือกบุคคลมาแล้วเหมือนกันนักจิตวิทยาก็ใช้ในการวินิจฉัยและให้คำปรึกษาหรือแม้แต่แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook ครับก็เคยใช้โมเดลนี้เนี่ยเพื่อวิเคราะห์พฤติกรรมของผู้ใช้ด้วยนะครับแต่มันก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ถึงข้อจำกัดที่ว่ามันไม่ครอบคลุมทุกมิติเหมือนกันนะครับก็มันมีแค่5ประเภทนะแล้วก็ไม่ได้ลงรายละเอียดลึกซึ้งเหมือนกับศาสตร์อื่นๆครับแล้วรู้ไหมว่าคุณเองก็อาจจะเคยเจอส่วนหนึ่งของ Big Five เหมือนกันนะถ้าใครเคยทำแบบทดสอบ 16personalities.com เนี่ยซึ่งตรงนี้มันคือ MBTI ที่มีส่วนผสมของ Big Five ด้วยนะ โดยเฉพาะมิติที่เรียกว่า identity ครับที่เราเรียกกันว่าขีด A ขีด T นั่นแหละอย่างขีด A เนี่ยคือ assertive คือพวกที่อารมณ์มั่นคงขีด T คือ turbulent พวกที่อ่อนไหวง่ายครับซึ่งมันคล้ายกับ neuroticism ใน Big Five มากเลยนะหรือแม้แต่แนวคิดที่ว่าทุกคนเป็นทุก type แค่เป็นมากเป็นน้อยเนี่ยก็ไม่ใช่แนวคิดจาก MBTI ดั้งเดิมนะครับเพราะ MBTI เนี่ยมันบอกว่าใครเป็นใครชัดๆตั้งแต่ต้นนะเพิ่งมาเปลี่ยนยุคหลังๆครับจึงมีการคาดเดาว่าได้รับอิทธิพลจาก Big Five เช่นกันแต่ถึงอย่างนั้นนะครับผมก็ไม่ได้บอกนะครับว่าไม่มีใครเขาใช้ MBTI กันเลยก็ยังมีนักจิตวิทยาบางคนนะครับที่ใช้กันบ้างเพียงแต่ในวงการเนี่ย Big Five ได้รับการนิยมและก็ได้รับการยอมรับมากกว่านั่นเองถ้าอยากรู้นะครับว่า16 personalities ต่างจาก MBTI ดั้งเดิมยังไงหรือว่าเขาหลบหลีกลิขสิทธิ์กันยังไงแบบเนียนๆเนี่ยโปรดติดตามคลิปหน้าเลยครับ